อย่าประมาทกับ Bitcoin โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาณต่อจากนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมอนิเตอร์กันให้ดีนะครับสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนใน Bitcoin นั่นเองนะครับชาว FC Bond Happiness Investor ทุกคนนะครับคุณจะเห็นว่าผมมีทำคลิป Bitcoin แชร์กันมาเรื่อยๆเนาะแม้ว่าช่วงหลังอาจจะดรอปลงไปอยู่บ้างเพราะแน่นอนครับในสภาวะตั้งแต่ตอน 15,000 ของ Bitcoin เนี่ย พุ่งทะลุขึ้นมาเนี่ยก็แน่นอนผมก็ทำคลิปเข้ามาเรื่อยๆเนาะโดยเฉพาะในสภาวะ bullish ผมก็จะดร็อปลงไปนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าใครติดตามมาโดยตลอดแล้วคุณก็ได้ซื้อนะครับอาจจะ 15,000 20,000 30,000อะไรอย่างงี้เนาะก็ยินดีกับคุณด้วยเช่นเดียวกันในสภาวะปัจจุบันนะครับแต่วันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันกันนิดหนึ่งนะครับว่ามุมมองส่วนตัวของผมนะครับมันมีสัญญาณบางอย่างที่เราอาจจะต้องมอนิเตอร์กันให้ดีซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะพลาดกับการลงทุนในบิตคอยน์นะครับสิ่งนี้อาจจะเป็นตัวชี้ชะตาหรือเปลี่ยนชะตาของบิตคอยน์ในรอบนี้กันเลยนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสักนิดหนึ่งนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้ผมก็มีทำคลาสเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศแล้วก็การลงทุนในบิตคอยน์อยู่ด้วย เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าซึ่งตรงนั้นจะเป็นเวอร์ชันในแบบฉบับของผมอยู่ด้วยสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ผ่านรอบวิดีโอนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจอยากจะเรียนรู้ในสิ่งนี้นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า SGI นะครับผมก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมและย้อนกลับมาที่คลิปในวันนี้ที่วันนี้ผมจะมาแชร์มุมมองส่วนตัวของผมเกี่ยวกับบิตคอยที่มันมีสัญญาณหนึ่งที่เราอาจจะต้องมอนิเตอร์กันนิดหนึ่งนะครับเพราะสัญญาณนี้สามารถชี้ชะตาของบิตคอยเลยนะครับว่าตกลงจะพุ่งไปต่ออย่างที่เคยทำคลิปในคลิปก่อนๆหรือตกลงแล้วมันจะไม่ไปต่อกันแล้วกันแน่นะครับผมแต่ต้องขอเน้นย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับว่าคลิปในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ผมเปิดกราฟในส่วนของบิตคอยนะครับซึ่งแน่นอนครับผมมองภาพระยะยาวอยู่แล้วเนาะเพราะว่าสไตล์ส่วนตัวของผมก็เน้นไปที่การลงทุนระยะยาวเสมอนะครับในทุกๆสินทรัพย์ของผมเนาะซึ่งประเด็นที่สำคัญคืออะไรครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะเป็นคนที่โชคดีคุณก็คงได้โชคดีถือบิตคอยตั้งแต่จุดตั้งต้นเลยตั้งแต่แบบยังไม่มีค่าและสามารถแลกเปลี่ยนเป็นพิซซาอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าราคาบิตคอยพุ่งสูงขึ้นมาจุดสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 190,000 เนาะผมตีเลขกลมๆไป 110,000 ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ก็ย่อตัวลงมาอยู่ประมาณ 85,100 นะครับในวันที่ผมทำคลิปตรงนี้เนาะซึ่งประเด็นที่สำคัญเนี่ยคุณจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าหลายคนคุณอาจจะคิดว่าการถือบิตคอยจะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้อยู่ตลอดเวลาในระยะยาวเนี่ยในช่วงประมาณ10กว่าปี15ปีที่ผ่านมาเนี่ยบิตคอยมันก็โชว์สภาวะที่เป็น bullish เกิดขึ้นเสมอมาแต่ถ้าคุณไม่โกหกตัวเองคุณก็จะพบเจอว่าแต่ละรอบของบิตคอยที่เกิดการขึ้นนะครับมันก็เรียกได้ว่าผลตอบแทนที่เป็นกำไรเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็ลดลงเนาะอัตราการทำกำไรเนี่ยแนวโน้มก็ลดลงอย่างรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณนับดูเอารอบนี้ก่อนก็ได้ตอนจุดตั้งต้นราคาตอนนั้นตีไปประมาณผมขออนุญาตใช้เป็น1เพนนีแล้วกันเนาะ1เพนนีเนี่ยก็ขึ้นมาถึงตรงนี้ประมาณ32 USนะครับก็กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยตรงนี้เนี่ยตีไป2 USนะครับก็ขึ้นมาอยู่ประมาณ1,200 US นะครับในขณะที่ตรงนี้ครับก็ราวๆ160 US นะครับก็ดีดขึ้นมาอยู่แถวๆ19,000ตีเลขกลมๆไป20,000 US นะครับหรือกระทั่งตรงนี้ครับ3,000 US นะครับก็ดีดตัวขึ้นมานะครับถึงประมาณ69,000 US นะครับแล้วก็รอบล่าสุดปัจจุบันก็คือ15,000 US นะครับเหมือนจะแอบขึ้นมาถึงประมาณ110,000 US เท่านั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ประเด็นที่สำคัญคือเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนก็คงรู้สึกนะครับว่าเออมันน่าจะขึ้นไปต่อนะเพราะว่าคลิปของโคชบอลก็เคยพูดเสมอมานะครับว่ามันมีแนวโน้มนะครับว่ามันน่าจะยัง bullish เกิดขึ้นอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่มีใครที่สามารถการันตีตรงนั้นได้100%แต่สัญญาณหนึ่งที่ผมมองเห็นและคิดว่าต้องมอนิเตอร์
ให้ดีไม่ว่าคุณจะลงทุนในระยะยาวแบบผมหรือเปล่าหรือยังไงก็ตามแต่หนึ่งสิ่งที่ผมอยากให้คุณดูคือสัญญาณนี้ครับนั่นคือสัญญาณของ MACD นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของ MACD รอบนี้เราจะมองไม่เห็น MACD ก็ไม่เป็นไรก็ผ่านไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้ารอบนี้คุณได้ทำการเข้าซื้อตอน2 US เนาะคุณจะเห็นว่า MACD เนี่ยตรงเนี้ยทำท่าจะตัดการจะตัดเนี่ยมันก็เหมือนกับหมดแรงเนาะซึ่งช่วงบริเวณตรงนี้ครับก็จะเป็นสัญญาณที่ต้องระมัดระวังแล้วว่าเฮ้ยจะไปต่อหรือเปล่านะแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยตอนนั้นคุณจะเห็นว่าทองมันอาจจะขึ้นไปสูงสุดตีไป1,240 1,250แต่สุดท้ายเนี่ยช็อตที่คุณอาจจะเริ่มเห็นมันเริ่มเข้ามาใน CDC ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรงนี้เนาะจะเห็นว่าคุณอาจจะต้องไปเอาท์แถวๆ400 470สิหรือ500เลยนะซึ่ง470ถึง500เนี่ยถ้าเทียบกับข้างบนก็ดร็อปลงมาถึง50%กันเลยทีเดียวนะซึ่งสำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถือแล้วย่อตัวลงมาขนาดเนี้ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะว่ามันก็ชัดเจนอะว่าบิตคอยน์มันไม่น่าจะไปต่อในรอบนั้นได้แล้วนะเพราะ1,240 1,250คุณร่วงลงมา50%คุณร่วงลงมาต่ำกว่า600มันก็คือเกิน50%แล้วนึกออกเปล่าซึ่งตรงเนี้ยผมก็มองภาพว่ามันก็ไม่น่าไปต่อแล้วซึ่งบางคนบอกมันอาจจะจบเราก็ดูยากเนาะว่ามันจะจบรอบหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนถ้าเกิดอย่างน้อยเนี่ยการที่มันมีแรงเนี่ยมันก็สามารถการันตีได้ระดับหนึ่งว่ามันน่าจะพร้อมไปต่อนะครับและแน่นอนครับถ้าเกิดคุณไปดูสัญญาณโอ้โฮรอขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันก็ไปแล้วครับมันก็ไปแล้วครับคือร่วงลงมาแบบแทบจะต่ำสุดเลยนั่นเองซึ่งจริงๆผมก็เลยมองภาพว่าอย่างน้อยการได้ขายถ้าคุณจะขายทำกำไรเป็นรอบนะในจุดๆนี้มันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นนะเพราะถ้าเกิดว่าคุณถือแถวๆเท่าไร2 US เนี่ยคุณได้ขายไม่ได้ขาย 1,200 หรอกแต่คุณได้ขายสักประมาณ500เงี้ยมันก็อิ่มหนำสำราญในระดับหนึ่งนะครับหรือจุดตรงนี้ถ้าเกิดคุณโชคดีนะโชคดีมากๆได้ซื้อสักประมาณตีไป200 US แล้วกัน200 US คุณถือพอคุณถือมาเรื่อยๆครับคุณจะเห็นว่าตรงนี้เหมือนทำท่าจะหมดแรงของ MACD แล้วมันก็เริ่มเข้ามาโซนด้านในด้วยก็แปลว่าถ้าคุณถือ200คุณอาจจะได้ออกสักประมาณมันอยู่ช่วงประมาณ6,300ถึง8,500สมมุติคุณออก7,000นะครับ200 US ออก7,000ก็ยัง35เท่าใช่ไหมIt's okay นะมันก็ยังโอเคแม้มันจะไปสูงสุดที่เท่าไร 19,000 ตีไป 20,000คุณจะเห็นนะครับจุดสูงสุดไป 20,000เลยแต่ถ้าเกิดคุณได้ออกตรงเนี้ยโอ้โฮ7,000น่ะหายไปเท่าไรอะ20,000ร่วงลงมา10,000คือ50%แล้วนะคือเกิน50%แล้วมันก็การันตีนะครับว่ารอบนั้นเนี่ยมันน่าจะจบรอบไปแล้วสำหรับบิตคอยน์นะครับหรือกระทั่งตรงนี้ถ้าเกิดใครได้โชคดีได้เก็บเข้าซื้อนะตีไปสัก 4,000 ก็ได้4,000 US นะแล้วคุณก็ถือยาวๆมานะสิ่งที่คุณจะพบเจอครับตรงนี้ทำท่าเหมือนแรงจะหมดครับทุกคนเห็นเปล่าตรงนี้นะแถวๆนี้นะ4,000ซึ่งพอ 4,000 ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตรงนี้ทิ้งไส้ไม่เป็นไรแต่ตรงนี้เริ่มเข้ามาแล้วครับไม่ไหวแล้วครับคุณอาจจะต้องออกตรงนี้ซึ่งจุดที่คุณออกตอนนั้นมันจะอยู่แถวๆ38,000ถึง45,000โอ้โฮเลขตรงกลางก็เท่าไรวะ83,000สมมุติสัก42,000แล้วกันนะคุณได้ออกสัก42,000คุณซื้อ 4,000 ออก42,000ก็ยัง10เท่านึกออกไหมยัง10เท่านะแต่บางคนบอกโอ้โฮโคชให้ฉันออก42,000แต่จุดสูงสุดเขาเนี่ย69,000อย่างน้อยรอบเนี้ยมันก็ไม่ได้ร่วงถึง50%โอเคเปล่าคุณก็ยังโชคดีกันไปนะครับหรือถ้าคุณโชคดีไปกว่านั้นครับแถวๆนี้มัน15,000ใช่ไหมสมมุติคุณได้เก็บสัก20,000นะสัก20,000คีย์ที่ผมบอกว่าเป็นสัญญาณที่ต้องมอนิเตอร์ให้ดีคืออะไรรู้เปล่าคือตรงเนี้ยแหละครับ MACD ตรงเนี้ยทำท่าเหมือนจะหมดแรงแต่ก็ยังไม่หมดนะมันยังไม่ได้ชิดแนบชิดขนาดนั้นแล้วถ้าเกิดคุณดูเนี่ยก็ยังไม่เห็นแท่งเทียนที่มันเข้ามากินในเนื้อของ CDC สักเท่าไรประเด็นคือปัจจุบันตอนเนี้ยครับมันเหมือนจะหมดแรงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะยังตอบไม่ได้นะอาจจะต้องดูเดือนนี้สิ้นเดือนนี้หรือเดือนหน้ากันไปว่าตกลงจะหมดแรงหรือยังไงแล้วมันจะเข้ามากินในเนื้อของ CDC ตรงนี้หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเข้ามากินเนี่ยโอ้โฮมันก็จะเสียวเลยนะก็มีโอกาสที่แบบอาจจะหมดแรงไม่ไหวแล้วก็เป็นไปได้ตรงนี้ก็ต้องลองพิจารณากันดูให้ดีแต่ด้วยสัญญาณนี้สำหรับผมมองภาพว่าก็ต้องมอนิเตอร์อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลองไปชั่งน้ำหนักแล้วเอาไปปรับใช้เทียบกับกลยุทธ์ส่วนตัวของคุณกันให้ดีนะครับผมมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดหนึ่งครับจากเมื่อสักครู่ผมก็แชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นสัญญาณที่สำคัญมากที่ผมคิดว่าจำเป็นต้องมอนิเตอร์นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้คุณไม่พลาดอย่างน้อยที่สุดครับถ้าเกิดว่าใครที่ตั้งใจว่าจะถือบิตคอยน์แล้วทำเก็งกำไรเป็นรอบใหญ่ๆนะครับจุดที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่มันก็เป็นจุดสำคัญที่เราควรจะมอนิเตอร์กันให้ดีนะครับว่าตกลงแล้วมันจะยังมีแรงไปต่อหรือว่ามันจบรอบตรงนั้นกันแล้วกันแน่นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มาก
ก็น้อยนะครับแล้วสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักนิดนึงนะครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่าใครนะครับที่คุณสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศหรือการลงทุนในทองคำในรอบวิดีโอที่ผมเปิดสอนคุณสามารถทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะโดยพิมพ์คำว่า SGI นะครับก็หวังว่าทุกๆคนจะมีโอกาสที่ดีในรอบหน้าในรอบถัดๆไปหรือกระทั่งรอบนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันนะครับก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้นะครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่องบอล Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม